ญาสิกอมนอนรับแล้วตื่นขึ้นจะพาไปเที่ยววัดเด้อไปเบิ่งหมอลำสิงเด้อนอนเอาแห้งก่อนตื่นขึ้นแล้วญาสิพาไปวัดรับตาเด้อนอนแล้วไปนอนหลับแล้วไปเอฮะเอฮะเอฮะเอเอฮะเอฮะเอฮะเอ